예, 오늘 성경 말씀 느헤미야 4장 1절부터 14절까지만 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านในพระคัมภีร์เนหะมีนะครับในบทที่4ตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่14นะครับในพระคัมภีร์เนหะมีบทที่4ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่14ครับต่อมาเมื่อสันบาลัดทราบว่าเรากำลังก่อสร้างกำแพงเขาโกรธและเดือดดาลมากและเขาเยาะเย้ยพวกยิวและเขาพูดต่อหน้าพี่น้องของเขาและต่อหน้ากองทัพของสมาเรียว่าพวกยิวที่อ่อนแอเหล่านี้ทำอะไรกันเขาจะซ่อมกันหรือเขาจะทำสัตวบูชาหรือเขาจะทำให้เสร็จในวันเดียวหรือเขาจะกู้เอาหินที่ถูกเผาจากกองขยะมาใช้อีกหรือโทบิอาคนอับโมนอยู่ข้างๆท่านและเขาพูดว่าสิ่งที่เขากำลังสร้างอยู่นั้นถ้าสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งวิ่งขึ้นไปมันจะพังกำแพงหินของเขาลงมาข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงฟังเพราะข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นที่ถูกดูหมิ่นขอทรงหันการเยาะเย้ยของเขาให้ตกบนศีรษะของเขาเองและขอทรงมอบเขาไว้ให้ถูกปล้นบนแผ่นดินที่เขาจะไปเป็นเฉลยนั้นขออย่าทรงปกปิดกรรมชั่วของเขาไว้และขออย่าลบล้างบาปของเขาทั้งหลายจากสายพระเนตรของพระองค์เพราะเขาทั้งหลายได้ยั่วเย้าให้ทรงเปรี้ยวต่อหน้าบรรดาผู้ก่อสร้างเราจึงสร้างกำแพงขึ้นและกำแพงทั้งสิ้นก็ต่อกันสูงครึ่งหนึ่งแล้วเพราะประชาชนมีน้ำใจที่จะทำงานแต่เมื่อสันบาลัดและโทบิอากับชาวอาหรับและคนอับโมนและชาวอัสโดนได้ยินว่าการซ่อมแซมกำแพงเยรูซาเล็มนั้นกำลังคืบหน้าต่อไปและกำลังปิดช่องโหว่ต่างๆเขาทั้งหลายก็โกรธมากและเขาก็ปองร้ายกันจะมาสู้รบกับเยรูซาเล็มและก่อการโกลาหลขึ้นในนั้นแต่เราทั้งหลายได้อ้อนวอนต่อพระเจ้าของเราและวางยามป้องกันเขาทั้งหลายทั้งกลางวันและกลางคืนแต่ยูดาห์กล่าวว่าเลี้ยวแรงของคนที่ขนของก้าวกำลังสุดลงและมีสิ่งปรักหักพังมากเราไม่สามารถซ่อมกำแพงได้และศัตรูของเรากล่าวว่าเขาจะไม่รู้ไม่เห็นจนกว่าเราจะเข้ามาท่ามกลางเขาและฆ่าเขากับยับยั้งงานของเขาเมื่อพวกยิวที่อยู่ใกล้เขาทั้งหลายมาก็ได้บอกเราตั้ง10 ครั้งว่าเขาจะลุกขึ้นมาต่อสู้เราจากที่อยู่ของเขาทุกแห่งข้าพเจ้าจึงตั้งประชาชนไว้ในส่วนที่ต่ำที่สุดข้างหลังกำแพงในที่ช่องโหว่ตามตระกูลของเขาโดยมีดาบหอกและคันธนูข้าพเจ้ามองดูและลุกขึ้นพูดกับขุนนางและเจ้าหน้าที่ทั้งหลายกับคนนอกนั้นว่าอย่ากลัวเขาเลยจงระลึกถึงพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งและน่าเกรงกลัวและต่อสู้เพื่อพี่น้องของท่านบุตรชายบุตรหญิงของท่านภรรยาและเรือนของท่าน이스라엘 나라가 이제 바벨론에게 이제 멸망을 당한 거예요. เป็นตอนที่ประเทศอิสราเอลได้ถูกประเทศบาบิโลนได้เข้ามาทำลายครับ 그래서 이제 많은 사람들이 이제 죽고 또 이제 그 중에 몇몇 사람들은 바벨론의 포로가 되어서 살아가고 있는 거죠. ก็เป็นตอนที่ผู้คนมากมายก็ได้ตายแล้วก็หลายๆคนก็ถูกจับไปเป็นเฉลยครับ 그러니까 이스라엘 나라는 이제 사라져 버린 거예요. ประเทศคือหมายความว่าประเทศอิสราเอลก็หายไปครับ 자, 이제 오늘 읽었던 장면들은 어떤 장면이냐면 ฉากที่เราอ่านในวันนี้นะครับ 자, 이스라엘 나라가 그렇게 바벨론에게 멸망을 당하고 เป็นตอนที่ประเทศอิสราเอลได้ถูกทำลายโดยประเทศบาบิโลน 적어도 제가 생각할 때는 한 50년이 이제 지나가 버린 거죠. ก็ผมลองคิดดูแล้วอย่างน้อยเนี่ยมันน่าจะผ่านมาแล้ว50 ปีหลังจากตอนที่ถูกทำลาย 그리고 여기 이제 우리가 이 느헤미야서는 이제 아닥사스 왕이 이제 왕이 되었을 때 ก็อย่างในบทของเนหะมีครับก็จะเป็นตอนที่กษัตริย์ 여기 아닥사스라고 여기 1장 1절에 그렇게 기록됐죠. ก็จะมีในเนหะมีบทที่1ข้อที่1ก็จะได้บันทึกเอาไว้นะครับ 아닥사스 왕 제20년에 그랬어요. (1장 1절) 느헤미 아닥사스 왕 제20년 기스월에 내가 수상에 있더니 그랬어. ในนี้จะบันทึกเอาไว้ว่าเป็นปีที่20ขณะที่ข้าพเจ้าอยู่ในสุสาเมืองป้อม 여기
자, 바벨론의 왕 느부갓네살이 있을 때 이제 바벨론 나라가 이제 형성이 되어 있지만 이제 그 바벨론 나라도 이제 거의 이제 망해가고 있었던 거죠. ก็อย่างในตอนนั้นเองเนี่ยก็จะเป็นตอนที่ประเทศที่ชื่อว่าบาบิโลนเนี่ยก็อยู่ในกำลังพินาศไปเหมือนกันครับ 이제 그러면서 이제 페르시아라는 나라가 이제 제국이 이제 건설이 되면서 เป็นตอนที่ราชอาณาจักรเปอร์เซียได้ถูกสร้างขึ้น 이제 이스라엘 나라 많은 사람들이 다시 이스라엘 나라로 돌아가고 싶은 마음이 있는 거죠. ทำให้ประชาชนชาวอิสราเอลเนี่ยมีใจที่รู้สึกว่าอยากจะกลับไปที่ประเทศอิสราเอล 그래서 ครับ 여기서 나오는 느헤미야라는 사람은 그 왕궁의 술 맡은 관원장으로 일하고 있었을 때인데요. อย่างเนฮามีเนี่ยตอนนั้นก็เป็นตอนที่เนฮามีเนี่ยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่น้ำองุ่นที่อยู่ในพระราชวังครับ 그래서 이제 그 예루살렘에 남아 있는 사람들이 이제 예루살렘 성전이 어떻게 됐나 하고 소식을 이제 듣게 된 건데 ก็เลยเขาเนี่ยก็เลยได้ยินข่าวมาว่าอย่างพระวิหารของประเทศเยรูซาเล็มในตอนนั้นในอิสราเอลตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ได้ฟังข่าวนี้ครับ 3절을 읽어보면 그런 말이 있어요. ถ้าเราอ่านในข้อที่3ครับก็จะมีคำพูดเหล่านี้เขาทั้งหลายพูดกับข้าพเจ้าว่าผู้ที่รอดตายซึ่งอยู่ในมณฑลคือผู้ซึ่งรอดพ้นจากการถูกกวาดไปเป็นเฉลยมีความยากลำบากและอับอายมากกำแพงเยรูซาเล็มก็พังลงและประตูเมืองก็ถูกไฟทำลายเสีย 느헤미야가 그 예루살렘 성전에 대한 얘기를 이제 들었는데 เป็นตอนที่เนเฮมีก็ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับพระวิหารของเยรูซาเล็ม 성전은 다 불타버리고 ก็คือถูกเผาทำลายไปทั้งหมด 그리고 이제 문도 타버리고 ประตูเมืองก็ถูกไฟทำลาย 이제 그렇게 됐다는 소식을 듣고 เมื่อได้ยินข่าวที่ตอนนี้พระวิหารเนี่ยได้กลายเป็นแบบนี้ 자 4절에 보면 이런 말이 있어요. ในข้อที่4ก็ได้พูดแบบนี้ค 내가 รับ 이 말을 듣고 앉아서 울고 수일 동안 슬퍼하고 하늘 하나님께 앞에 금식하면서 이제 기도한 거죠. อยู่มาเมื่อข้าพเจ้าได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ข้าพเจ้าก็นั่งลงร้องไห้และโศกเศร้าอยู่หลายวันข้าพเจ้าอดอาหารและอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์เรื่อยมา 자 이런 얘기를 뭐 이렇게 여러분은 이제 이스라엘 역사에 대한 얘기를 하면 뭐 여러분 관계 없는 먼 이야기로 생각을 하는데 อย่างเวลาเราพูดถึงประวัติศาสตร์ของประเทศอิสราเอลครับทุกท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ห่างไกลตัวไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา 만약에 이 태국이 미얀마하고 전쟁을 해가지고 ถ้าสมมติว่าประเทศไทยได้เกิดสงครามขึ้นกับประเทศพม่า 만약에 미얀마에 군인들이 쳐들어와가지고 แล้วทหารของเมียนมาได้บุกเข้ามาในประเทศไทย 여러분의 뭐 이제 어머니 아버지를 다 끌고 미얀마로 데릴 것 같다 해봐요. แล้วถ้าเกิดว่าทหารเข้ามาแล้วก็จับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลากไปที่พม่า 그리고 여러분의 집은 다 불타버렸다면 แล้วก็เผาบ้านของเราทิ้ง 여러분이 이제 미얀마에 있으면서 고향 얘기를 들으면 얼마나 슬프겠습니까? แล้วตอนนั้นถ้าเกิดว่าทุกท่านอยู่ที่ประเทศเมียนมาแล้วได้ยินข่าวเกี่ยวกับบ้านเกิดตอนนั้นมันจะเศร้าขนาดไหนครับ 지금 이제 느헤미야라는 사람도 이제 그런 상황인 거죠. สำหรับเนฮามีเนี่ยก็เป็นสถานการณ์แบบเดียวกันครับ 자기 나라가 이제 망해가고 เป็นตอนที่ประเทศของตัวเองกำลังจะพินาศลง 이스라엘 ไป 백성들이 제일 진짜 하나님을 섬길 수 있는 곳이 예루살렘 성전인데 จริงๆแล้วสถานที่ที่ชาวอิสราเอลสามารถปฏิบัติพระเจ้าได้ก็คือพระวิหารเยรูซาเล็มครั 그 บ 성전이 다 불타버리고 แต่เพราะว่ากรุงเยรูซาเล็มถูกเผาทิ้ง 성벽도 다 무너지고 กำแพงก็ถล่มลงมา 이런 얘기를 들었을 때 얼마나 슬프냐는 거죠. ตอนที่ได้ยินเรื่องนี้จะเศร้าขนาดไหนครับ 자 이런 상황에서 ในสถานการณ์แบบนี้ 몇몇 사람들이 이제 마음이 일어나 가지고 ก็มีคนมีกลุ่มคนบางกลุ่มครับก็ได้มีจิตใจเกิดขึ้น 우리가 다시 예루살렘에 가가지고 성벽을 쌓고 성전이 회파된 것을 수리하고 하나님을 섬기자. เราเดินทางกลับไปแล้วก็เรามาสร้างก่อกำแพงขึ้นมาใหม่ แล้วก็ซ่อมกำแพงกันแล้วก็ปฏิบัติพระเจ้ากันเถอะ
자, 이제 이런 얘기가 이제 오고 가고 ก็มีคำพูดเหล่านี้ครับก็ 그래서 เริ่ 이제 มพูด 그 กัน 중에 이제 진짜 용기 있는 사람들이 그곳에 가서 이제 성벽을 쌓아가는 거예요. ก็มีคนที่เขามีความกล้าหาญครับแล้วก็ได้เดินทางไปที่นั่นเพื่อจะไปก่อกำแพงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง 자, 그런 얘기를 이제 3장에서 이제 기록하고 이제 4장에 이제 우리가 읽었던 장면 여기 이제 그런 상황인 거죠. เรื่องราวเหล่านี้ก็บันทึกเอาไว้ในบทที่ 3 แล้ววันนี้ที่เราอ่านบทที่ 4 ก็เป็นเรื่องราวต่อจากนั้นครับ 근데 여기 이제 모압 사람 산발랏이라는 사람이 이제 이 이스라엘 백성들이 다시 예루살렘에 와가지고 성벽을 쌓는 얘기를 듣고 막 무척 화가 나가지고 이제 하는 말이에요. อันนี้คือคำพูดของคนโมอับที่ชื่อว่าสันบาลัดครับที่ได้ยินมาว่าคนอิสราเอลจะมาก่อกำแพงขึ้นอีกเขาก็โมโหและพูดคำนี้ออกมา 그러면서 이제 산발랏이 사람 유다 사람들에게 말을 하는 거예요. เขาซัมบาลัดเนี่ยก็ได้พูดกับคนยูดาห์ครับ 자, 2절을 함께 우리가 읽겠습니다. เราจะอ่านข้อที่ 2 ด้วยกันนะครับ และเขาพูดต่อหน้าพี่น้องของเขาและต่อหน้ากองทัพของสมาเรียว่า พวกยิวที่อ่อนแอเหล่านี้ทำอะไรกัน เขาจะซ่อมกันหรือ เขาจะทำสัตวบูชาหรือ เขาจะทำให้เสร็จในวันเดียวหรือ เขาจะกู้เอาหินที่ถูกเผาจากกองขยะมาใช้อีกหรือ 자, 그 얘기를 산발랏이 하는데 คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ซัมบาลัดเป็นคนพู 옆에 ด 암몬 사람 도비아가 또 말을 하는 거예요. แล้วคนที่อยู่ข้างๆคนอัมโมนที่ชื่อว่าโทบีอาก็ได้พูดอีก 너희들이 성벽을 쌓는다고 อะไรนะเธอจะก่อกำแพงขึ้นมาเหรอ 여우가 올라가도 무너지겠다. ถ้าสุนัขจิ้งจอกวิ่งขึ้นไปก็คงจะถล่มลงมา 너희들 แน่ 싸나 마나지 뭐. จะก่อหรือไม่ก่อมันก็คงค่าเท่ากัน 뭐들어 그렇게 힘들게 쌓려고 하냐. จะทำให้มันยากลำบากทำไม 너희들이 무슨 힘이 있다고. พวกเธอมีเลี้ยวแรงอะไรหรอ 그렇게 지금 이제 산발라 도비아 이런 사람이 이스라엘 사람들을 조롱하는 거죠. คือเป็นตอนที่ซัมบาลัดแล้วก็โทบีอาครับก็ได้ล้อเลียนคนอิสราเอล 자, 오늘 여러분이 이제 너무 많은 얘기를 하냐면 여러분이 이제 막 다 기억도 못하고 여러분이 이야기가 혼돈스러우니까 다 얘기를 이제 못하고요. อย่างจริงๆถ้าผมพูดเรื่องราวอะไรมากมายทั้งหมดเนี่ยทุกท่านเองก็อาจจะเข้าใจยากแล้วก็อาจจะสับสนได้ 그래서 오늘은 이제 무슨 얘기를 집중적으로 좀 하고 싶냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดวันนี้โดยเฉพาะเจาะจงนะครับ 지금 이스라엘 백성들이 예루살렘에 성벽을 쌓려고 이제 한다는 거예요. คือประชากรชาวอิสราเอลเนี่ยอยากที่จะก่อกำแพงของเยรูซาเล็มขึ้นมา 자, 성벽은 왜 쌓겠어요? จะก่อกำแพงขึ้นมาทำไมครับ 여러분, 자, 집을 짓고 나면 หลังจากที่เราสร้างบ้านแล้ว 뭘 쌓습니까? 무엇을 쌓아요? แล้วเราจะซื้อ 쌓느냐고. จะก่ออะไรขึ้นมาครับ 옆집 사람 집과 내 집을 경계하는 벽을 쌓는단 말이죠. คือเราก็จะสร้างกำแพงที่จะเป็นเส้นแบ่งระหว่างบ้านของฉันและบ้านของคนข้างบ้าน 왜요? ทำไมครับ 도둑놈도 쉽게 못 들어오고 จะทำให้โจรก็เข้ามายากขึ้น 안에 있는 사람도 쉽게 못 도망가게 이제 벽을 쌓는단 ห 말이죠. รือคนที่มีลูกก็จะไม่ให้ลูกหนีออกไปก็จะสร้างกำแพงขึ้นมา 이제 근데 예루살렘 성벽이 다 무너졌으니까 ตอนที่กำแพงของกรุงเยรูซาเล็มได้ทลายลงทั้งหมด 그래서 이제 유다 사람들이 예루살렘에 가서 그 성벽을 쌓고 싶은 거예요. คนยูดาห์เหล่านี้ก็อยากที่จะไปก่อกำแพงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง 자, 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 성벽을 왜 쌓는 거예요? ทำไมเราถึงต้องก่อกำแพง 이 ขึ้นมา 성벽이라는 것은 그 예루살렘 성전과 안과 밖을 구분해 주는 거예요. เพราะว่ากำแพงนี้จะเป็นการแบ่งระหว่างด้านในของกรุงเยรูซาเล็มกับด้านนอกครับ 밖에는 세상을 얘기하고 ข้างนอกเนี่ยก็พูดถึงโลกใบนี้ 성전 안에는 거룩한 장소예요. ภายในวิหารเนี่ยคือสถานที่ที่บริสุทธิ์ 그래서 이제 성벽은 바로 거룩한 곳과 세상적인 것을 구분하는 경계선이에요. อย่างถ้ากำแพงเนี่ยหมายถึงว่าเป็นเส้นแบ่งระหว่างภายในที่มีความบริสุทธิ์และข้างนอกที่เป็นของทางโลกครับ 자, 이제 이스라엘 사람들이 하나님을 안 섬기고 우상을 섬기다가 보니까
ประชากรชาวอิสราเอลพอไม่ได้ปฏิบัติพระเจ้าแล้วปฏิบัติแต่รูปเคารพ 하나님이 화가 나가지고 พระเจ้าก็โมโหครับ 바벨론에게 포로가 되게 해서 แล้วก็เลยให้ถูกจับไปเป็นเฉลยของบาบิโลน 바벨론 사람을 섬기게 했던 거죠. ก็ให้พวกเขาเนี่ยไปปฏิบัติคนบาบิโลนครับ 그러면서 이제 하여튼 이 성벽도 다 무너지게 된 거예요. แล้วกำแพงก็ทลายลงมาทั้งหมด 자, 제가 오늘 이것을 좀 얘기한 이유가 뭐겠습니까? เหตุผลที่ผมจะพูดเรื่องนี้คืออะไรครับ 여기 4장 1절에서 산발릿이 우리가 성벽을 쌓는다는 얘기를 건축한다함을 듣고 화가 났잖아요. ในข้อที่หนึ่งได้บอกว่าซัมบาลัตเมื่อได้ยินว่าเรากำลังก่อสร้างกำแพงเขาก็โกรธครับ 자, 제가 오늘 이제 이 말씀을 1절을 읽으면서 이런 생각을 합니다. ตอนที่ผมอ่านข้อที่หนึ่งนี้ผมได้คิดแบบนี้ 이제 제가 한국 사람이니까 เพราะว่าผมเป็นคนเกาหลี 제가 이제 구원을 막 받았을 때 ตอนที่ผมได้รับการชำระบาปแรก 형제자매님들이 진짜 복음을 무척 사랑을 했는데 ๆ ก็พวกพี่น้องสมาชิกเนี่ยก็รักข่าวประเสริฐมาก 근데 이제 한 40년, 50년 세월이 지나가면서요. ๆ เมื่อพอเวลาผ่านไป40ปี50ปี 한국이 잘 살게 된 거예요. ประเทศเกาหลีก็เริ่มมีชีวิตที่อยู่อย่างสบายแล้วครับ 진짜 40년, 50년 전에는 한국에는 진짜 한국 사람들이 못 살았는데 เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ40หรือ50ปีที่แล้วเนี่ยก็ใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากมาก 그래서 그때는 진짜 우리 교회뿐만 아니라 주위에 막 그 교회들이 무척 많았어요. ไม่ใช่แค่ที่โบสถ์ของเรานะครับ แต่ว่าในละแวกรอบๆเนี่ยก็มีโบสถ์คริสตจักรมากมาย 이렇게 밤에 이렇게 시내를 나가 보면 ถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนเราเข้าไปในตัวเมือง 모든 건물마다 십자가가 다 있었던 거예요. คือทุกตึกเลยครับก็จะมีไม้กางเขนอยู่ 네온사른으로 돼가지고 빨갛게 십자가 그것이 무척 많았어요. ก็มันจะเป็นไม้กางเขนสีแดงก็คือเต็มไปหมดเลยครับ 어떻게 보면 밤에 별처럼 많이 빛났고 ก็เหมือนกับกลายเป็นว่าเหมือนเป็นดาวที่ส่องแสงตอนกลางคืน 근데 이제 40년이 지나가니까 แต่เมื่อเวลาผ่านไป40ปี 지금 이렇게 한번 서울을 가보면요 ตอนที่ผมไปที่กรุงโซลครับ 그런 십자가들이 거의 사라져가지고 พวกไม้กางเขนเหล่านั้นก็หายไปกันเกือบหมดแล้ว 교회를 이렇게 보기가 이제 힘들어졌어요. การที่เราจะเห็นโบสถ์ที่นั่นเนี่ยก็ยากแล้วครับ 이제 우리 기쁜 소식 선교에도 좀 그런 흐름이 좀 있습니다. และอย่างที่มิชชั่นของเราเองครับก็มีทิศทางแบบเดียวกัน 옛날에는 진짜 복음을 사랑하는 형제자매들이 참 많았는데 เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีพี่น้องสมาชิกที่รักในข่าวประเสริฐมากมาย 이제 다 잘 살다가 보니까 แต่พอตอนนี้ทุกคนก็ใช้ชีวิตที่อยู่อย่างสบาย 복음을 전하는 사람들이 자꾸 이제 줄어들고요. ทำให้คนที่เผยแพร่ข่าวประเสริฐก็ลดลงเรื่อย 구원받는 사람도 자꾸 줄어들고 ๆ คนที่ได้รับความรอดเองก็ลดลงเรื่อย 수양에 참석하는 사람도 자꾸 줄어들고 있습니다. ๆ คนที่เข้าร่วมงานอบรมพระคัมภีร์ก็ลดลงเรื่อยๆครับ 그러면서 이제 제가 좀 안타까운 것은 뭐냐면 สิ่งที่ผมรู้สึกเสียดายก็คือ 마치 이스라엘 나라가 바벨론 포로가 되면서 성벽이 무너져 있는 것처럼 เหมือนกับตอนที่พอประชากรชาวอิสราเอลได้เป็นเฉลยในประเทศบาบิโลนแล้วกำแพงได้ถล่มลง 우리 마음도 그래요. จิตใจของพวกเราเองก็เช่นกันครับ 우리 마음에 어떤 벽이 무너졌어요. ในกำแพงในใจเรามันได้ถล่มลง 그게 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไงครับ 그리스도인과 세상 사람들의 어떤 분명한 벽이 있는데 จริงๆแล้วมันมีเหมือนกำแพงที่ชัดเจนครับแบ่งระหว่างคริสเตียนกับคนทางโลก 이제 그 벽이 무너져가고 있는 것을 느낄 때가 있어요. มีตอนที่ผมรู้สึกว่ากำแพงนั้นมันถล่มลง 쉽게 얘기하면 พูดง่ายๆครับ 그리스도인이 세상 사람들과 똑같아져 가고 있다는 겁니다. หมายความว่าคริสเตียนเนี่ยก็กำลังจะเป็นเหมือนกับคนทางโลกครับ 그 벽이 있어야 되는데 จริงๆแล้วต้องมีกำแพง
그 벽이 다 무너져 가는 거예요. แต่ว่ากำแพงนั้นมันก็ถล่มลงทั้งหมด 자, 우리 교회 안에도 그런 경우가 있습니다. ในโบสถ์ของเราเองคริสตจักรของเราเองก็เช่นกันครับ 이제 구원을 받고 오래된 사람들이 อย่างคนที่ได้รับการชำระบาปเป็นเวลานาน 옛날에 처음 구원을 받았을 때 감사하고 뜨거웠던 마음이 자꾸 사라지고 จิตใจที่ตอนได้รับการชำระบาปที่มันเล่าร้อนแล้วก็ขอบคุณเนี่ยมันเริ่มหายไป 자꾸 이제 세상 사람들처럼 이제 똑같이 흘러가는 거예요. แล้วก็ไหลไปเหมือนกับคนทางโลกครับ 그냥 육체의 쾌락을 따라서 살고 싶고 อยากที่จะใช้ชีวิตตามความสบายของเนื้อหนัง 그냥 편하게 살고 싶고 อยากจะใช้ชีวิตที่สบาย 그냥 내 마음대로 살고 싶고 อยากจะใช้ชีวิตตามใจของ 뭐 ฉัน 간섭받는 것도 싫고 ไม่อยากจะได้รับการ 이제 ก้าวก่าย 책망받는 것도 싫고 ไม่อยากจะได้รับการตักเตือน 내가 하고 싶은 대로 그냥 살고 싶은 어떤 마음이 강해져 가고 있습니다. จิตใจที่อยากจะใช้ชีวิตตามใจของฉันเนี่ยมันก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้น 이스라엘 백성들이 하나님을 섬겨야 되는데 ประชากรชาวอิสราเอลจริง ๆ แล้วต้องปฏิบัติพระเจ้า 우상을 섬기면서 แต่ว่าก็ได้ปฏิบัติรูปเคารพ 이스라엘 나라가 망해져 갔던 거예요. ทำให้ประเทศอิสราเอลก็ได้พินาศ 그래서 이제 바벨론이라는 나라에 이제 멸망을 이스라엘이 당하는 것처럼 เหมือนกับที่ประเทศอิสราเอลถูกทำลายโดยประเทศบาบิโลน 우리 마음도요 자꾸 세상 사람들에게 정복을 당해가지고 เหมือนกับจิตใจของเราเองครับที่ถูกคนทางโลกเนี่ยเอาชนะ 하나님만 섬기고 싶은 마음이 자꾸 무너지는 거예요. จิตใจที่อยากจะปฏิบัติเพียงแค่พระเจ้าก็ทลายลง 자 이렇게 성벽이 무너지고 성문이 다 불타버렸다는 얘기를 듣고 ตอนที่ได้ยินว่ากำแพงได้ถล่มลงประตูเมืองถูกไฟเผาไป 진짜 느헤미야처럼 그 얘기를 듣고 슬피 울면서 수일 동안 하나님 앞에 금식하며 기도하는 느헤미야 같은 사람들이 이 교회 안에 일어나기를 하나님이 바라고 있습니다. พระเจ้าก็หวังว่าจะมีคนอย่างเนหามีที่พอได้ยินข่าวนี้แล้วก็ร้องไห้หลายวันแล้วก็โศกเศร้าอดอาหารและอธิษฐานต่อหน้าพระเจ้า 저도 사실은 그럴 때가 있어요. ผมเองก็มีช่วงเวลาแบบนี้ครับ 처음에 태국에 왔었을 때 이렇게 복음을 향해서 나가는 마음하고 ตอนที่ผมมาประเทศไทยเป็นครั้งแรกแล้วจิตใจของผมที่มุ่ง 이제 ไปสู่ข่าวประเสริ 30년이 ฐ 지나가니까 แล้วพอเวลาผ่านมา30 ปี 조금 쉬고 싶을 때도 있고 มีตอนที่อยากจะพักบ้าง 그냥 육체의 어떤 안일한 평안함으로 이렇게 흘러가고 싶은 마음도 있고 มีใจที่อยากจะไหลไปตามความสบายของเนื้อหนัง 뭐 บ้าง 세상 사람들처럼 살고 싶은 어떤 생각도 이제 자꾸 일어날 때가 있고 แล้วก็มีความคิดที่อยากจะใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั้งโลกบ้าง 자 그게 이제 성벽이 무너졌다는 얘기예요. อันนี้คือการที่กำแพงมันถล่มลงครับ 자 이걸 무너져서 그렇게 사는 거에 대해서 아무런 이상을 느끼지 못하는 사람도 이제 많아지는 거예요. มีคนมากมายเลยครับที่ถึงแม้ว่ามันจะถล่มลงแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็ใช้ชีวิตไป 쉽게 얘기하면 พูดง่ายๆนะครับ 복음 때문에 핍박받는 것도 싫고 ไม่อยากจะได้รับการเหยียบย่ำดูหมิ่นจากข่าวประเสริฐ 환란 뭐 이런 거 받는 거 싫고 ไม่อยากจะเจอความยากลำบาก 그냥 세상의 사람들처럼 내가 하고 싶은 대로 그냥 살고 싶은 마음들이 막 일어날 때가 있는 거예요. แล้วก็มีใจที่อยากจะใช้ชีวิตตามใจเหมือนกับคนทางโลกครับ 쉽게 얘기하면 뭐 어떤 때는 뭐 영화도 보고 싶고 놀러도 가고 싶고 뭐 세상 사람들은 살고 싶다는 얘기죠. ก็คือหมายความว่าอย่างบางทีก็อยากจะไปดูหนังอยากจะไปเที่ยวเหมือนกับคนทางโลกบ้าง 자 그런 마음을 이제 하나하나 이제 허락을 하다가 보면 ตอนที่เราอนุญาตจิตใจแบบนี้ทีละเล็กทีละน้อย 우리는 이제 세상 사람들과 똑같이 되어져 갈 때도 있다는 แล้วก็ 겁니다. มีตอนที่เราเนี่ยก็กำลังจะกลายเป็นเหมือนกับคนทางโลก 근데 이제 여기 느헤미야 같은 사람들이 일어나 가지고 แต่มีคนเหมือนกับเนหามี 우리가 이렇게 살면 안 되겠다. เราใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้ 야 다시 예루살렘에 가가지고 성벽을 쌓자. งั้นเรากลับไปที่เยรูซาเล็มแล้วเราก็สร้างกำแพงขึ้นมาใหม่เถอะ 그런 사람들이 또 일어난다는 거죠. ก็คือมีคนแบบนี้ลุกขึ้นมา 두 가지의 어떤 마음의 많은 싸움이 인간의 마음속에 일어나고 있습니다. ในจิตใจของคนเราเนี่ยมีจิตใจสองใจที่สู้กันอยู่ 자, 근데 이제 여기 지금 산발랏이라는 사람이 유다 사람들이 이제
이런 성벽을 쌓는다는 얘기를 듣고 무척 화가 나가지고 อย่างคนอย่างซัมบัลลัตครับเมื่อได้ยินตอนที่คนอิสราเอลพวกยูดาห์กำลังก่อกำแพงก็โมโหมาก 자, 제가 오늘 이제 구체적으로 좀 얘기하고 싶은 건 무슨 얘기냐면 ๆ สิ่งที่ผมอยากจะพูดอย่างละเอียดในวันนี้นะค 자, รับ 2절에서 이런 말이 있어요. ในข้อที่ 2 มีคำพูดแบบนี้ 자, 형제들과 사마리아 군대 앞에서 말하여 가로되 이 미약한 유다 사람들이 하는 일이 무엇인가? พวกเขาได้พูดต่อหน้าพี่น้องของเขาและต่อหน้ากองทัพของซามาเรียว่า พวกยิวที่อ่อนแอเหล่านี้ทำอะไรกัน 너희들 지금 무슨 일을 하려고 생각하는 거야? พวกเธอตั้งใจจะทำอะไรกันหรอ 그러면서 여기 무슨 말이 있느냐면 และตรงนี้มีบันทึกเอาไว้แบบนี้ครับ 미약한 유다인들 이런 말이 있는데 ได้เขียนเอาไว้ว่าพวกยิวที่อ่อนแอ 근데 나는 여기 언해라고 하니까 우리가 생각하는 언해 이런 말이 아니고요. อย่างตรงนี้ที่เขียนเอาไว้ว่าอ่อนแอเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความอ่อนแอแบบที่เราคิดกัน 제가 이제 이 부분을 좀 오늘 설명을 해야 되겠다 싶어가지고 ผมอยากที่จะอธิบายในส่วนนี้เพิ่มเติม 한국말에는 어떻게 표현이 됐냐면 อย่างในภาษาเกาหลีได้เขียนเอาไว้แบบนี้ครับ 쇠약해 가고 있는 거예요. ก็คือเป็นคนที่มันกำลังแห้งเหี่ยวไปจะตาย 만약에 이렇게 뭐 씨앗을 뿌렸다면 อย่างถ้าเราเกิดว่าเราเนี่ยหว่านเมล็ด 예를 들면 우리 제 아내는 시간만 있으면 이 베란다에 가가지고 씨앗을 뿌리고 물을 주고 그래요. อย่างภรรยาของผมเนี่ยถ้ามีเวลาครับเขาจะออกไปที่ตรงนอกชานแล้วเขาก็จะไปปลูกต้นไม้ให้น้ำต้นไม้ 아니 그 어떨 때는 무도 심고 배추도 심고 บางทีก็ปลูกเป็นพวกผักกาดบ้างหัวไชเท้าบ้าง 시간만 나면 그 아침에 일어나면 물 주고 그래요. อย่างตอนเช้าเนี่ยตื่นมาปุ๊บมีเวลาก็จะออกไปรดน้ำก่อนเลย 나는 ครับ 어떤 때 아이고 저거 사 먹지 뭐더러 저거 키우니라고 저러나. ผมก็คิดว่าก็ซื้อกินสิทำไมเราต้องเลี้ยงเองด้วยปลูกเองทำไม 근데 이 날씨가 안 좋아가지고 แต่พอสภาพอากาศไม่ดีครับ 이제 배추가 이만큼 자라났다가 อย่างผักกาดเนี่ยมันกำลังงอกขึ้นมา 한 달 넘게 이제 자라나요. ประมาณ1 เดือนกว่าเนี่ยมันจะเติบโตขึ้นมา 이제 뭐 이제 한 열흘만 더 크면 이제 반찬해서 먹을 만큼 되는데 จริงๆอีกประมาณอีกแค่สัก10 วันเนี่ยถ้าโตอีกสักนิดหนึ่งเนี่ยน่าจะเอามากินได้แล้ว 근데 어느 날 막 갑자기 날씨가 너무 더워가지고 แต่อยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยอากาศก็ร้อนมาก 그 배추가 막 다 시들어져 버렸어요. ๆก็คือทำให้ผักกาดเหล่านั้นเนี่ยมันเหี่ยวไปทั้งหมดเลยครับ 그래가지고 죽어가 버려요. ก็คืออยู่ในสภาพแบบจะตายอยู่แล้ว 그게 이제 쇠약해 가는 거예요. ก็คือหมายความว่าอยู่ในสภาพที่เหี่ยวแห้งจะตาย 이스라엘 백성들이 그렇다는 거예요. หมายความว่าประชากรชาวอิสราเอลอยู่ในสภาพนั้นครับ 이렇게 약한 정도가 아니고 มันไม่ใช่แค่อ่อนแอครับ 이제 막 시들어 죽어가고 있다는 거예요. หมายความว่าแห้งเหี่ยวเหมือนกำลังจะตายแล้ว 시들어 죽어가는 니네들이 무슨 뭐 성벽을 쌓는다고? คนที่แห้งเหี่ยวจะตายอย่างพวกเธอจะมาก่ออิฐกำแพงอะไร 미안한 얘기지만 ต้องขอโทษด้วยครับ 만약에 70살 돼가지고 สมมุติว่าถ้าอายุสัก70 안마법 돼가지고 이제 중풍이 와가지고 แล้วอย่างก็เป็นโรคด้วยครับ เป็นอัมพฤกษ์ 밥도 이제 사람이 와서 또 먹여줘야 되고 คนเนี่ยจะต้องมาเพื่อป้อนอาหาร 그런 죽어가는 사람이 คนที่กำลังจะตายแบบนี้ 야 나 오늘 전도하러 갈 거야 วันนี้ฉันจะออกไปเผยแพร่ 나 포원트버스 영화 한다는 나 거기 가서 시니어 댄스 할 거야 ฉันจะไปเต้นซีเนียร์แดนซ์ที่เขาฉายหนัง For Unto Us 그렇게 말하면은 ถ้าพูดแบบนี้ครับ 여러분은 뭐라고 생각해요? ทุกท่านจะคิดยังไงครับ 미쳤구나 죽을 때가 되니까 이제 미쳤구나 อ๋อเป็นบ้าไปแล้วสงสัยใกล้จะตายแล้วเลยเป็นบ้า 지금 이스라엘 백성들이 그런 상황이라는 거예요 ประชากรชาวอิสราเอลครับอยู่ในสภา 다 พนั้น 죽어가는 사람들이 คนที่กำลังจะตาย 무슨 힘이 있다고 จะมีเลี้ยวแรงอะไร 너희들이 다시 뭐 예루살렘에 가가지고 뭐 성벽을 쌓는다고? พวกเธอจะกลับไปที่เยรูซาเล็มแล้วไปก่อกำแพงเหรอ 야 미친 소리 그만해라 เลิกพูดอะไรบ้าๆสักที 야 그리고 니들 생각해봐라 พวกเธอลองคิดดูนะ 이 성벽이 다 무너져가지고 ตอนที่กำแพงมันถล่มลงมาทั้งหมด 불타가지고 แล้วไฟก็เผาไหม้ 그 성벽의 돌들이 흙더미 속에 묻혀버렸고 อย่างพวกหินหรือว่าอิฐตรงนั้นก็ถูกไฟเผาแล้วมันก็ถูกกลบไปด้วยดินทั้งหมด 야
그런 돌들을 뭐 거기 흙더미 속에서 끄집어내 가지고 다시 성벽을 쌓는다고? เธอจะไปเอาหินเหล่านั้นออกมาใหม่เอาอิฐออกมาใหม่แล้วมาก่อกำแพงเหรอ 자, 그게 여기 소화된 돌들을 흙 무더기에서 다시 일으키겠느냐? ในตรงนี้ได้เขียนเอาไว้ค่ะว่าจะกู้เอาหินที่ถูกเผาจากกองขยะมาใช้อีกหรือ 그게 이스라엘 백성들의 상태예요. อันนั้นจริงๆคือสภาพของประชากรชาวอิสราเอลค 너희들은 รับ 다 타버렸고 พวกเธอเนี่ยถูกเผา 너 ไปทั้งหมด 죽어버린 흙 속에 묻혀 있는 돌 같은 사람들이 พวกเธอเหมือนกับหินที่มันตายถูกฝังอยู่ในดิน 다시 일어나 그것이 그 돌이 다시 그 흙더미에서 꺼내 가지고 이렇게 벽돌을 쌓아서 돌을 쌓아 가지고 벽을 이룬다는 거야? คือจะเอาหินออกมาจากกองที่มันถูกเผาแล้วออกมาแล้วเอามาก่อเป็นกำแพงเหรอ 뭐 그런 일이 진짜 가능하겠어? เรื่องนั้นมันจะเป็นไปได้เหรอ 이렇게 지금 도비아 산발렛이 이스라엘 백성들을 조롱하고 있는 겁니다. เป็นสิ่งที่ซัมบัลลัตแล้วก็โทบีอาก็กำลังได้ล้อเลียนชาวประชากรชาวอิสราเอลอยู่ครับ 자, 지금까지 제가 왜 이런 얘기를 한 줄 압니까? ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้จนถึงตอนนี้ครับ 어떤 때는 저도 그런 생각이 들 때가 있어요. ผมเองก็เช่นกันครับมีตอนที่มีความคิดแบบนี้ 빨라우에서 이제 뭐 크리스마스 행사를 한다 그러면 ถ้าเกิดบอกว่าจะจัดงานคริสต์มาสที่ป่าละอู 아이고 YY가 가서 뭐 얼마나 어떻게 준비하겠나. อย่างชนโดซานิมไวๆไปเนี่ยจะเตรียมขนาดไหนกันเชียว 막상 이렇게 딱 가보면요. 어떤 때는 แต่พอไปจริง ๆแล้ว 야 사람들이 오겠나. คนจะมาเหรอ 야 이렇게 뭐 300명이 온다고 하면 음식을 어떻게 준비해가지고 어떻게 하는 거야. แล้วถ้าบอกว่ามา300คนจะเตรียมอาหารอะไรยังไง 제 아내가 이렇게 29일 날 오후에 빨라우 이렇게 도착을 해보면 พอวันที่ 29 ครับ พอไปถึงที่ป่าละอู 음식을 준비해 놓은 게 별로 없는 거예요. มันไม่ค่อยมีอาหารอะไรที่เตรียมเอาไว้เลย 야, 사람들 오면 어떻게 해야 되는 거야? แล้วถ้าคนมาจะต้องทำยังไง 뭐 가자마자 이제 바로 이제 외꾸로 가가지고 더 이제 이제 닭고기도 사와가지고 닭다리도 튀기고 막 이렇게 해서 막 사람들에게 이제 주고 그랬는데 ก็พอไปถึงครับก็รีบไปที่แมคโครไปซื้อเนื้อไก่ด้วยไปซื้อน่องไก่มาแล้วก็มาทอดมาให้คน 야 어떤 때는 이렇게 사실 이제 빨라우 사람들 이렇게 얘기를 해보면 ถ้าเกิดว่าเราเคยพูดคุยกับคนที่อยู่ที่ป่าละอู 태국말을 또 잘 못 알아듣고 อย่างบางครั้งก็ไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทย 제가 이제 그날 29일 날 가가지고 วันที่ 29 ผมไปที่นั่น 그 신민 목사가 나한테 염려를 하는 거예요. อาจารย์ซินมินก็ได้พูดกับผมครับด้วยความกังวล 아빠 빨라우 가면 어떻게 할 거야? พ่อไปที่ป่าละอูจะทำยังไง 그게 무슨 말이냐면 คือหมายความว่า 통역도 안 데리고 가는 거야? ไม่พาใครไปแปลเลยเหรอ 그러니까 자기 안 데리고 가냐 이거죠. ก็คือไม่ได้พาตัวเองไปนั่นเองครับ 아 그래 그냥 내가 태국말로 할 거야. ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะพูดภาษาไทย 걱정하지 마. ไม่ต้องกังวล 그래도 이제 막상 갔는데 แต่พอไปถึงที่นั่น 거기 이제 말리 그 자매 이름이 갑자기 생각이 안 나는데 말리? 자매 이름이 뭐예요? น่าจะมีชื่อซิสเตอร์มาลิหรือเปล่าครับ 말리가 그 자매가 저기 태국말을 깔리앙 말로 통역을 할 수 있다고 말하는 사람이 있어가지고 ก็มีคนบอกผมค่ะว่าป้ามาลิเนี่ยก็จะสามารถแปลจากภาษาไทยเป็นภาษากะเหรี่ยงได้ 한번 불러봤어요. ผมก็เลยลองไปเรียกมา 태국말을 아는지. ว่าเข้าใจรู้ภาษาไทยไหม 타이 찰러이가 무슨 뜻이냐고 물어보니까 찰러이라는 태국말이 무슨 뜻이냐고 물어보니까 พอผมถามว่าภาษาไทยที่คำว่าเฉลยเนี่ยคืออะไร 모르는 거예요. เขาไม่รู้ครับ 태국말을 잘 모르는 거예요. ก็เขาไม่ค่อยรู้ภาษาไทยครับ 아유 말리 자매 안 되겠다. ผมก็คิดว่าซิสเตอร์มาลิคงไม่ได้แล้วล่ะ 누가 또 그러는 거예요. แล้วก็มีคนบอกอีกว่า 링컨 학생 그 꿀로이 ด้วยไหม 꿀로이 마이가 또 있다는 거예요. ก็ได้บอกกับผมว่ามีนักเรียนลิงคอล์นที่ชื่อว่ากล้วยไม้อยู่ 너가 할래? ก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นเธอแปลไหม 벌벌 떠는 거예요. เขาก็ตัวสั่นไปหมดเลยครับ 아니 그 통역은 못 시키고
ก็เลยไม่สามารถจะให้แปลได้ 사회 통역하는데 시키니까 แล้วพอแค่ให้แปลคนที่เป็นพิธีกร 말을 잘 통역을 못하고 벌벌 떨고 있는 거예요. ก็กำลังสั่นอยู่แปลอะไรไม่ได้เลยครับ 야, 이 통역한다는 사람도 잘 못하지. อย่างคนที่บอกว่าจะแปลให้ก็แปลไม่ค่อยได้ 나도 태국말을 정확히 못하지. ผมก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยจะได้ 이런 말을 이렇게 말씀을 전한다고 해가지고 사람들이 구원을 받겠나? ผมก็คิดว่าพูดแบบนี้แล้วคนจะได้รับการชำระบาปไหมนะ 아이, 괜히 행사하는 거 아니야? เอ้ยหรือเราจัดงานเสียเวลาเปล่าหรือเปล่า 괜히 돈만 허비하는 거 아니야? เราสียเงินเปล่าหรือเปล่า 에이, 시간만 허비하는 거야. เสียเวลาเปล่าหรือเปล่า 아이, 크게 할 필요가 뭐가 있나? เราจำเป็นต้องจัดใหญ่ 아이, ขนาด 그 นี้หรือเป 밖에서 ล่า 하지 말고 เราอย่าจัดข้างนอกเลย 그냥 그 예배당 안에서 몇 명, 한 100명 데리고 하면 되지. เราจัดข้างในห้องนมัสการสัก100 คนก็พอ 저도 แล้ว 그런 มั้ง 생각이 들 때가 있는 거예요. มันมีตอนที่ผมคิดแบบนั้นครับ 야, 이게 되겠나? มันจะเป็นไปได้เหรอ 자, 지금 산발랏이나 도비아 이런 대적들이 이스라엘 대적을 하는 사람들이 그렇게 비웃는 거죠. อย่างพวกซัมบาลัตแล้วก็โทบีอาที่เป็นคนที่ต่อต้านชาวอิสราเอลก็ได้ล้อเลียนแบบนี้ครับ 너희들 무슨 뭐 성벽을 쌓는다고? พวกเธอน่ะเหรอจะมาก่อกำแพง 너희들이 쌓는다 해도 여우가 올라가면 다 무너질 거야. ต่อให้พวกเธอบอกว่าเธอจะก่อกำแพงขึ้นมาสุนัขจิ้งจอกขึ้นไปก็คงจะถล่มแล้ว 자, 그런 말을 자꾸 이제 산발라 도비아가 하니까 เมื่อซัมบาลัตแล้วก็โทบีอาก็พูดเรื่อยๆครับ 자, 10절을 이렇게 한번 읽어보겠습니다. ให้ลองอ่านในข้อที่ 10 ดูนะครับ แต่ยูดาห์กล่าวว่าเรี่ยวแรงของคนที่ขนของก็กำลังสุดลง และมีสิ่งปรักหักพังมากเราไม่สามารถซ่อมกำแพงได้ 이게 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไรครับ 유다 사람들도 산발라 도비아의 말을 듣고 우리는 성벽을 쌓을 수 없다고 절망하고 있는 그런 마음이 여기 10절이에요. ในข้อที่ 10 นี้ได้บันทึกจิตใจของคนยูดาห์ครับเมื่อฟังเสียงของซัมบาลัตและโทบีอาเรื่อยๆก็มีใจที่จมอยู่ในความสิ้นหวัง 그래서 여기 우리의 힘은 쇠약해져 간다 그렇게 말했죠. ได้อธิบายไว้ว่าเรี่ยวแรงของคนที่ขนของก็กำลังสุดลงครับ 그게 이제 마치 그 막 배추가 이렇게 자라다가 เหมือนกับผักกาดที่กำลังเติบโตขึ้น 막 มา 갑자기 막 해가 쨍쨍 때려쬐니까 แล้วพอวันดีคืนดีก็แสงแดดมันก็แรงมาก 시들어 죽는 ๆ 거예요. แล้วก็เหี่ยวแห้งไปเหมือนจะตาย 이스라엘 백성들은 그런 상태라는 거죠. หมายความว่าประชากรชาวอิสราเอลก็อยู่ในสภาพนั้นครับ 뭐 산발라 도비아도 그렇게 말을 하고 ซัมบาลัตแล้วก็โทบีอาเองก็พูดแบบ 유다 นั้น 사람도 산발라 도비아의 말을 들으니까 พอคนยูดาห์ได้ฟังเสียงของซัมบาลัตและโทบีอา 그래 우리는 이렇게 쇠약해 가고 있는데 무슨 성벽을 쌓는다고 하냐 ใช่พวกเราก็แห้งเหี่ยวสุดลงจะตายแบบนี้อยู่แล้วจะมาก่อกำแพงอะไร 그러면서 여기 어떤 말이 있느냐면 แล้วในนี้มีคำพูดหนึ่ง 11절에 보면요 ในข้อที่ 11 ครับ 그 산발라 도비아가 가까이 있었던 유다 사람들이 พวกคนยูดาห์ที่อยู่ใกล้ๆกับซัมบาลัตและโทบีอาครับ 막 성벽을 쌓아라 가려고 하는 사람들에게 말하는 거예요 คือเขาก็พูดกับคนที่กำลังจะไปก่อกำแพง และศัตรูของเรากล่าวว่าเขาจะไม่รู้ไม่เห็นจนกว่าเราจะเข้ามาท่ามกลางเขาและฆ่าเขากับยับยั้งงานของเขา 야 가지 말아라 อย่าไปเลย 자 그러면서 여기 달려와서 우리를 죽일 거다 그 사람들이 คนเหล่านั้นเนี่ยจะเข้ามาฆ่าเรา 10번을 와서 그렇게 자 12절에 그런 말이 있어요. ในข้อที่ 12 มีคำพูดแบบนี้ครับ 유다 사람들도 각처에서 와서 10번이나 우리에게 고하였다. เมื่อพวกยิวที่อยู่ใกล้เขาทั้งหลายมาก็ได้บอกเราตั้ง10 ครั้ง 유다 사람들도 막 성벽을 쌓아라 가려고 하는 사람들이 그 사람들에게 10번이나 와가지고 가면 무슨 소용이 있냐. คนยูดาห์เองก็เช่นเดียวกันครับมาบอกกับคนที่กำลังจะไปก่อกำแพงว่าไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร 야 가지마 อย่าไปเลย 10번이나 말을 했는 พูด 거예요. มา10 ครั้งครับ 그러면 어떻게 해야 되겠어요? แล้วจะเป็นยังไงครับ 그래 가지 말자. ถ้าอย่างนั้นก็อย่าไปเลย 그렇게 포기를 해야 되는데 จริงๆต้องยอมแพ้ไปแล้วครับ 여기
성벽을 쌓아러 가는 사람들을 보면 แต่เมื่อเห็นคนที่เขาจะไปก่อกำแพง 자 14절에 보면 ดูในข้อที่ 14 내가 นะครับ 돌아본 후에 일어나서 귀인들과 빈장과 남은 백성들에게 고하여 너희는 두려워하지 말라. ข้าพเจ้ามองดูแล้วลุกขึ้นพูดกับขุนนางและเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย กับคนนอกนั้นว่าอย่ากลัวเขาเลย 자, 그런 말 듣고 두려워하지 말아라. ฟังคำพูดเหล่านั้นแล้วอย่ากลัวเลย 누가 더 크냐? ใครยิ่งใหญ่กว่า 방해하는 산발라 도비아가 크냐? คนที่มากีดขวางเราอย่างซัมบัลลัตและโทบิอาหรอที่ใหญ่กว่า 하나님이 크냐? หรือพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่า 유다 사람들이 와가지고 10번이나 가지 말라고 막 애원을 하는데 พวกคนยูดาห์เองก็มาวิงวอนตั้ง10 ครั้งว่าอย่าไป 그때 그 말을 듣고 그냥 주저앉을 거냐? ตอนนั้นเมื่อได้ฟังคำนี้แล้วก็จะไม่ล่าถอยลงหรอ 자, 여러분도 어떤 때는 전도 나가려고 하면 อย่างบางครั้งที่เวลาเราจะออกไปเผยแพร่ 어떤 생각이 들어요? ตอนนั้นเรามีความคิดยังไงครับ 내가 가서 무슨 말을 할까? เราไปแล้วเราจะพูดอะไรดีนะ 내가 복음 전하게도 구원받는 사람들이 있겠나? ฉันเผยแพร่ข่าวประเสริฐแต่จะมีใครได้รับความรอดหรอ 에이, 그냥 쉬자. เราพักดีกว่า 그냥 잠이나 자자. เรานอนดีกว่า 이런 생각을 사단이 우리에게 많이 주는 거예요. มารซาตานให้ความคิดมากมายแบบนี้กับเรา 하루에 ครับ 수없이 그런 생각이 일어날 때가 있는 거예요. มีตอนที่ความคิดเหล่านี้มันเกิดขึ้นมากมาย 우리가 뭐 어제 브라진부리에서도 이래 폰트워스 영화를 상영하는데 เมื่อวานเราได้ฉายหนังที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ 처음에는 뭐 나일러 형제가 뭐 거기서 영화 상영을 한다고 하길래 ตอนแรกก็คือบัตเตอร์นายน้อยก็ได้บอกว่าจะอยากจะฉายหนังที่นั่น 사람들 모이겠나? ก็คิดว่าคนจะมาจริงๆหรอ 에이 그거 하나만 하지. จะทำหรือไม่ทำอาจจะค่า 아이 เท่ากัน 사람들을 많이 가가 피곤하게만 하는 거 아니야? คนไปที่นั่นกันเยอะแยะทำให้เหนื่อยอย่างเดียวหรือ 뭐 เปล่า 하려고 그거 하냐? เราจะทำทำไมเราจะจัด 시간 ทำไม 낭비하고 뭐 기름값 돈 낭비하고 그런 거 아니야? เราเสียเวลาเสียค่าน้ำมันเสียแต่เงินหรือเปล่า 자, 우리는 어떤 그런 사단이 주는 생각에 막 이끌려갈 때가 있는 거예요. มีตอนที่เราถูกลากไปโดยความคิดที่มารซาตานให้ครับ 근데 자, 여기서 진짜 영적인 사람하고 육신적인 사람들의 차이점이 뭐예요? ความแตกต่างระหว่างคนที่เนื้อหนังและคนทางจิตวิญญาณคืออะไรครับ 영적인 사람들도 그런 생각이 들 때 อย่างคนทางจิตวิญญาณเองต่อให้มีความคิดนี้เข้ามา 생각에 끌려갈 수 있어요. ก็อาจจะถูกลากไปโดยความคิด 그런 생각이 안 드는 게 아니에요. ไม่ใช่ว่าไม่มีความคิดนี้เกิดขึ้น 저도 นะ 어떤 ครับ 때는 그런 생각이 들 때가 있어요. มันมีตอนที่ผมเองก็มีความคิดนี้เช่นเดียวกันครับ 뭐 이렇게 해가지고 이게 뭐 사람들이 구원을 받겠나? เราทำแบบนี้แบบนั้นแล้วคนจะได้รับความรอดจริงๆหรอ 사람들이 진짜 변화를 받겠나? คนจะได้รับการเปลี่ยนแปลงจริงๆหรอ 자, 그 생각이 들 때가 있단 말이죠. มีตอนที่เรามีความคิดแบบนี้ครับ 마치 이스라엘 백성들이 지금 자 예루살렘에 가가지고 성벽을 쌓는다 하자. เหมือนกับคนอิสราเอลที่จะไปก่อกำแพงที่เยรูซาเล็ม 그런 성벽은 여우가 올라가도 다 넘어지는 거지. แต่กำแพงเหล่านั้นเนี่ยต่อจิ้งจอกขึ้นไปตัวเดียวก็ถล่มลงมาทั้งหมดแล้ว 그런 수고를 뭐 그렇게 넘어질 성벽인데 뭐 들어 쌓냐. กำแพงที่มันจะล้มลงแบบนี้จะก่อขึ้นมาทำไม 계속 10번이나 와가지고 나를 유혹한단 말이죠. ก็คือมีมาตั้ง10 ครั้งมาพูดสิ่งเหล่านี้แล้วก็ล่อลวงครับ 내가 감사한 게 뭔 줄 압니까? สิ่งที่ผมรู้สึกขอบคุณคืออะไรรู้ไหมครับ 저도 그런 생각이 들어요. ผมเองก็มีความคิดเหล่านี้เกิดขึ้น 야, 빨라우 그 사람들 태국말도 잘 못 알아들어요. อย่างคนที่ป่าลาอูเองเนี่ยก็อาจจะเข้าใจภาษาไทยไม่ได้ทั้งหมด 통역을 한다 해도 깔리앙 말도 잘 못 알아듣는 거예요. อย่างต่อให้จะแปลไปครับอาจจะภาษากะเหรี่ยงก็อาจจะไม่ได้เข้าใจครับ 무척 이해력도 부족한 거예요. ก็คือขาดความสามารถในการเข้าใจ 야, 몇 번이나 가서 집회를 한다 해도 사람들이 어떻게 구원을 받겠나. ต่อให้เราไปจัดงานอบรมเรื่อยๆเนี่ยคนจะได้รับความรอดจริงๆหรอ 그런 생각이 저도 많이 들 때가 있어요. มีตอนที่ผมมีใจแบบนี้หลายๆครั้งครับ 근데 감사한 건 뭡니까? แต่สิ่งที่น่าขอบคุณก็คือ 내가 생각을 따라가려고 할 때마다 ทุกๆครั้งที่ผมอยากจะตามความคิดไป 하나님이 생각을 따라가지 못하도록 막고 있다는 겁니다. พระเจ้าก็จะขวางไม่ให้เราตามความคิดเหล่านี้ไปครับ
진짜 하나님이 없으면 ถ้าไม่มีพระเจ้า 나는 어떤 사람이 되겠습니까? ผมจะกลายเป็นคนแบบไหนครับ 그냥 그렇게 시들어 죽어야 되는 거예요. ก็คือเป็นคนที่แห้งเหี่ยวแล้วก็จะต้องตายไป 제가 오늘 얘기하고 싶은 말이 무슨 말인 줄 압니까? คำพูดที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ก็คือ 나는 교회가 없으면 ถ้าผมไม่มีที่โบสถ์ 주위 형제자매들이 없으면 ไม่มีพี่น้องสมาชิก 나는 그냥 시들어 죽어가는 사람에 불과해요. ผมเป็นเพียงแค่คนที่จะต้องแห้งเหี่ยวแล้วตายไป 자, 우리가 만약에 교회가 없고 ถ้าเราไม่มีโบสถ์ครับ 우리 이런 포언트워스 영화도 없으면 และถ้าไม่มีหนังอย่างเรื่อง For Unto Us 자, 가만히 생각해봐요. ลองคิดดูนะครับ 만약에 이번에 포언트워스 영화도 안 하면 우리가 뭐 했겠습니까? อย่างถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ฉายหนังเรื่อง For Unto Us พวกเราจะทำอะไรครับรอบนี้ 자꾸 이제 놀러 가고 싶고 ก็อยากที่จะไปเที่ยวเล่น 그러면 자꾸 우리 마음이 어디로 흘러가요? แล้วจิตใจของเราจะไหลไปในทางไหนครับ 놀러 가서 음식만 먹고 끝나는 겁니까? ก็คือแค่ไปเที่ยวเล่นแล้วก็กินอาหารอร่อยแล้วจบแค่นั้น 나중에 이제 술 먹게 되고요. แล้วมันจะจบแค่นั้นเหรอครับ หลังจากนั้นก็กินเหล้า 술 먹으면 이제 간음하게 되고요. หลังจากกินเหล้าเสร็จก็ล่วงประเวณี 계속 간음하는 음탕한 마음이 우리를 끌고 가면 แล้วถ้าจิตใจลามกเนี่ยลากใจของเราไปเรื่อย 한 번 간음하고 끝납니까? ๆมันจบแค่การล่วงประเวณีครั้งเดียวเหรอครับ 계속 간음하는 거예요. ก็จะล่วงประเวณีเรื่อย 그럼 우리는 결국에 어떤 사람이 되는 줄 압니까? ๆ และสุดท้ายเราจะกลายเป็นคนแบบไหนครับ 에이즈 걸려가지고 ก็จะติดเอดส์ 그렇게 죽어야 될 사람이라요. ก็จะเป็นคนที่ได้แต่จะต้องตายแบบนั้น 나는 여러분에게 이렇게 말하고 싶습니다. สิ่งที่ผมอยากจะพูดกับทุกท่านคือแบบ 내가 นี้ 복음을 뭐 특별하게 여러분보다 더 사랑하는 마음 없어요. ผมไม่ได้มีใจที่รักข่าวประเสริฐอะไรพิเศษไปกว่าทุกคนครับ 나도 육신을 가지고 있기 때문에 เพราะว่าผมเองก็มีเนื้อหนังอยู่ 어떤 때는 놀고 싶고 มีตอนที่ผมอยากจะไปเที่ยวเล่น 자고 싶고 อยากจะนอน 그냥 내 마음대로 살고 싶은 마음이 있어요. แล้วก็มีใจที่อยากจะใช้ชีวิตตามใจของผม 어떤 때는 설교하는 것도 그래요. อย่างการสอนพระคำเองก็เช่น 아, กัน 나 오늘 설교 안 하고 쉬면 좋다. ถ้าวันนี้ฉันไม่สอนพระคำแล้วฉันพักก็น่าจะดี 야, 저 신민 목사 네가 해라. ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ซิมมินเธอสอนละกัน 아, 이번 주 뭐가 제일 좋냐면 อาทิตย์นี้ที่ดีที่สุดเลยนะครับ 저녁에 말씀 전하는 게 없으니까 좋아요. เพราะว่าทุกเย็นไม่มีการสอนพระค 아, 이번엔 없었죠. ำอย่างอาทิตย์นี้ก็ไม่มีใช่ไหมครับ 아, 띠틸레 어제 อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่มีครับ 나도 육체가 편한 거예요. เนื้อหนังผมก็สบายครับ 그러면 내가 계속 이걸 좋아하면 แต่ถ้าเกิดว่าผมชอบสิ่งนี้ไปเรื่อย 내가 어떻게 흘러가겠나? ๆ ผมจะไหลไปในทางไหนครับ 만약에 교회도 없고 ไม่มีที่โบสถ์ 형제자매들도 없고 และไม่มีพี่น้องสมาชิก 복음을 전하고 싶은 마음부터 죽어가면 แล้วถ้าจิตใจที่อยากจะเผยแพร่ตายไป 나는 어떻게 되겠어요? ผมจะกลายเป็นยังไงครับ 옛날로 돌아가겠죠. ก็คงกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน 그냥 술 먹고 ก็กินเหล้า 그냥 간음하고 ล่วงประเวณี 그렇게 죽어야 될 사람이라요. เป็นคนที่จะต้องตายแบบนี้ครับ 이렇게 쇠약해 죽어가야 될 사람인 거예요. เป็นคนที่ได้แต่จะต้องแห้งเหี่ยวแล้วตายไป 내가 특별한 어떤 은사가 있어가지고 여러분과 다른 사람이 아니에요. ไม่ใช่ว่าผมเนี่ยมีความสามารถอะไรที่มันแตกต่างไปกว่าทุกคนเลยนะครับ 나는 육체를 가지고 있기 때문에 เป็นเพราะว่าผมเองก็มีเนื้อหนัง 교회가 없고 형제자매들이 없으면 ถ้าเกิดว่าไม่มีที่โบสถ์ไม่มีพี่น้องสมาชิก 내가 그냥 쇠약해 죽어가는 풀과 같은 거예요. ผมเป็นเหมือนกับหญ้าที่ได้แต่แห้งเหี่ยวแล้วตายไป 근데 하나님이 우리에게 이번에 그래 시간 있으면 포언트워스 영화 상영하자. แต่ว่าครั้งนี้เองพระเจ้าได้บอกกับพวกเราว่าถ้ามีเวลาก็ให้ฉายหนัง For Unto Us 그 나팔을 불었어요. แล้วก็ได้เป่าแตรออกมา 그 나팔 소리를 듣고 และเมื่อเราได้ยินเสียงแต่นั้น 야, 육체는 그런 거 하기 싫지만 ถึงแม้ว่าเนื้อหนังของเราไม่อยากจะทำ 일어나 가자. แต่ว่าก็ลุกขึ้นเถอะ 그래서 이제 이런 행사를 한단 말이죠. พวกเราเลยจัดงานแบบนี้ขึ้นมา 자, ครับ 오늘 성경에 이런 말이 있단 말이에요. ในพระคัมภีร์มีคำพูดแบบนี้อยู่ครับ 자, 20절에 ใน 자, ข้อที่ 20 ครับ 느헤미야 4장 20절에 ในเนหะมีบทที่ 4 ข้อที่ 20 เมื่อท่านทั้งหลายได้ยินเสียงเป่าเขาสัตว์อยู่ตรงไหน จงวิ่งกรูกันไปที่พวกเรา พระเจ้าของเราทั้งหลายจะทรงต่อสู้เพื่อพวกเรา 물은 누구를 막론하고
여기 태국말에는 그렇게 표현해 놓지 않았는데 여기 야. 뭐 탄탕라이라고 써 있는데요. ในภาษาไทยเนี่ยได้เขียนเอาไว้ว่าเมื่อท่านทั้งหลาย 육신적으로 빠져 있는 사람이라 할지라도 ต่อให้จะเป็นคนที่จมอยู่ในเนื้อหนังก็ตาม 육신의 생각에 빠져 있는 사람이라 해도 ต่อให้เป็นคนที่จมอยู่ในความคิดของเนื้อ 나를 หนัง 사랑하는 사람이라 해도 หรือเป็นคนที่รักตัวฉัน 나팔 소리를 들으면 ตอนที่ได้ยินเสียงเป่าเขาสัตว์ 같이 모여가지고 ให้มารวมตัวกัน 나가자. แล้วออกไปด้วยกัน 그래서 성벽을 쌓으면 แล้วถ้าเกิดว่าเราก่อกำแพงขึ้น 기적 มา 같은 일이 일어난다 이거죠. ก็จะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นครับ 자, 제가 오늘 지금 무슨 말을 하고 있습니까? วันนี้ผมได้พูดเรื่องอะไรอยู่ครับ 나도 교회가 없고 복음이 없으면 ถ้าเกิดว่าผมเองครับไม่มีที่โบสถ์หรือว่าข่าวประเสริฐ 내 육체의 쾌락을 따라서 ก็คงจะตามเนื้อหนังของผม 그렇게 살다가 간음하고 에이즈 걸려 죽어야 될 사람이라요. แล้วก็คงได้แต่ใช้ชีวิตแบบนั้นล่วงประเวณีแล้วก็ติดเอดส์ตาย 근데 그런 나를 แต่ฉันที่เป็นแต่ผมที่เป็นแบบนี้ 예수님이 구원해 주셨고 พระเยซูได้ทรงกู้เรา 복음을 전할 수 있는 마음을 하나님이 자꾸 일으켜 가지고 และพระเจ้าก็ได้ปลุกจิตใจที่อยากจะเผยแพร่ 그런 ข่าวประเสริ 나팔 ฐ 소리를 듣고 ได้ยินเสียงเป่าเขาสัตว์ 일어나 가지고 가서 แล้วก็ลุกขึ้นออกไป 성벽을 쌓는 거예요. แล้วก็ก่อกำแพงขึ้นมา 그러면 ครับ 이제 세상 사람들하고 밖에하고 안에하고 구분을 시켜 나가는 거예요. ก็เลยเป็นการสร้างความแบ่งแยกระหว่างคนทางโลกแล้วก็คนข้างในครับ 쉽게 얘기하면 พูดง่ายๆครับ 만약에 어저께 ถ้าเกิดว่าเมื่อวาน 프라침부리에서 폰트워스 영화를 상영하지 않았다면 ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการฉายหนังที่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อวาน 나는 어저께 뭐 하겠어요? เมื่อวานผมจะทำอะไรครับ 그냥 잠자고 뭐 쉬다가 그냥 잘 거 아닙니까? ผมก็คงพักผ่อนไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็เข้านอน 그렇게 하면 그래도 괜찮은데 จีถ้าทำแค่นั้นก็น่าจะ 시간이 ไม่เป็น 자꾸 ไร 많아지면 แต่ถ้าผมมีเวลามากขึ้นเรื่อย 막 유튜브 음란한 거 보고 ๆ อาจจะเข้าไปดูสื่อลามกใน YouTube 그래가지고 이제 그걸 못 참으면 แล้วถ้าเกิดว่าไม่สามารถจะอดทนได้ 밖에 나가서 간음하고 หรือออกไปข้างนอกแล้วก็ล่วงประเวณี 그러다가 이제 에이즈 걸려 죽어야 될 나라. แล้วก็ได้แต่ติดเอดส์แล้วก็จะได้แต่ต้องตาย 근데 그런 이제 폰토스 영화를 상영해서 가자 하니까 แต่พอมีฉายหนังเรื่อง For Unto Us ขึ้นแล้วเขาก็ชวนไป 어제 시니어들 가서 댄스를 추는데요. 하는데 อย่างเมื่อวานอย่างทีมซีเนียร์ก็ได้เต้น 저 찜장로님 저 댄스 안 했으면 뭐 할까? อย่างถ้าผู้ปกครองประจิมไม่เต้นจะทำอะไรครับ 야, 저 자매님 댄스 안 했으면 뭐 แล้วถ้า 했을까? ซิสเตอร์คนนั้นไม่ได้เต้นจะทำอะไรครับ 오늘 이 시간에 뭐 할까? วันนี้ตอนนี้จะทำอะไรอยู่ 근데 거기 와가지고 แต่ว่ามาที่นี่ 음식도 만들어가지고 같이 나눠 먹고 มาช่วยกันทำอาหารแล้วก็แบ่งกัน 선물도 같이 이렇게 추천해서 주고 แล้วก็เอาของขวัญมาจับฉลาก 그래 또 이제 여기 우리 합창단 와서 같이 노래도 해주고 แล้วพวกวงประสานเสียงก็มาแล้วก็ร้องเพลงร่วมกัน 컬처 댄스도 하고 ได้จัดการแสดงเต้น 또 culture 니컨 학생들도 와서 또 나이처 댄스도 해주고 นักเรียนลิงคอล์นก็มาแสดงไลเชียสให้ 자 그렇게 우리가 한 마음을 모아가지고 เมื่อวานพอเรารวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน 복음을 전하니까 แล้วเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 거기 그 장소가 무척 아름다운 장소가 되는 거예요. สถานที่แห่งนั้นเองก็เป็นสถานที่ที่งดงามมากๆ 만약에 그 시간에 우리가 다 뿔뿔이 흩어져 가지고 แล้วถ้าเกิดว่าในเมื่อวานเนี่ยพวกเราก็แตกแยกกระจายกันออกไป 우리 육체의 쾌락을 위해서 살아간다면 แล้วใช้ชีวิตเพื่อเนื้อหนังของเรา 브라침부 그 사람도 죽고 คนที่อยู่ที่ปราจีนบุรีก็ตายครับ 우리 마음도 자꾸 죽어가는 거라. จิตใจของเราก็เหี่ยวตายครับ 근데 어제 우리를 살려주시는 거라요. แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยทุกอย่างก็ได้ช่วยชีวิตพวก 나를 เรา 살려주시는 거예요. ช่วยชีวิตผมครับ 그게 이제 감사한 겁니다. เป็นสิ่งที่น่าขอบคุณมาก 내가 ๆ 교회가 없다면 ถ้าเกิดว่าไม่มีที่โบสถ์ 이 성벽이 다 불타고 무너져 가지고 ถ้ากำแพงเนี่ยได้ถล่มลงและถูกเผาไปทั้งหมด 그냥 세상 사람하고 똑같이 내가 살아갈 수밖에 없는 사람입니다. ผมเป็นคนที่ได้แต่ต้องใช้ชีวิตเหมือนกับคนทางโลกครับ 그러나 하나님이 교회를 주시고 แต่พระเจ้าให้โบสถ์มา 야 진짜 이 그라시아스 합창단이 영화를 너무 잘 만들었는 거예요. ภาพยนตร์เรื่องนี้เองวงประสานเสียงกราเชียได้ทำได้ดีมากๆเลย 내가 ครับ 몇 번 그런 생각을 했어요. ผมคิดหลายครั้งมาก 야 그라시아스 합창단 너무 감사하다. รู้สึกขอบคุณกับวงประสาน 야 เสียงก 이런 ราเชีย 좋은 영화를 만들어 가지고 ได้ทำภาพยนตร์ที่ดี
ดีแบบนี้ 우리가 복음을 전하기에 너무 좋은 거예요. ดีต่อการเผยแพร่ข่าวประเสริฐมากค 자, รับ 우리 형제자매들이 이런 영화도 없고 이런 행사도 없으면 ถ้าเกิดว่าไม่มีหนังแบบนี้ไม่มีงานแบบนี้ 아마 삐마이 해가지고 อย่างช่วงปีใหม่ 친구들하고 술 먹고 พวกบราเดอร์ซิสเตอร์ก็อาจจะไปกินเหล้ากับเพื่อน 놀러 다니면서 แล้วก็ไปเที่ยว 간음할 사람도 있는 거라요. แล้วก็ไปล่วงประเวณีครับ 근데 그걸 막아준 거예요. แต่พระเจ้าก็คือป้องกันเอาไว้ 우리가 어떤 힘이 있어가지고 그걸 이겨나가는 게 아니고 ไม่ใช่ว่าเรามีเลี้ยวแรงอะไรแล้วเอาชนะนะครับ 그걸 막아줬구나. พระเจ้าเป็นคนป้องกันเอาไว้ 그 กีดขวางเอา 하나님이 ไว้ 참 감사한 거예요. ผมรู้สึกขอบคุณกับพระเจ้า 나도 มาก 자꾸 세상으로 흘러가고 ผมเองก็ไหลไปในทางโลก 나도 타락할 수 있는 사람인데 ผมเป็นคนที่สามารถจะเสื่อมทราม 하나님이 ได้ 자꾸 나도 그 길을 막아주고 แต่พระเจ้าได้ขวางทางนั้น 이 เอาไว้ 성벽을 쌓아주는 거예요. แล้วก็ได้ก่อกำแพงให้ครับ 그래서 어느 누가 와도 그 성벽을 이제는 무너뜨릴 수 없는 진짜 강하고 견고한 성벽을 하나님이 만들어가고 있다는 겁니다. พระเจ้ากำลังสร้างกำแพงที่แข็งแกร่งมากๆที่ไม่ว่าใครมาก็ไม่สามารถจะทลายลงได้ 진짜 조금 전에 플로이 자매님 간증했지만 อย่างก่อนหน้านี้ซิสเตอร์พลอยก็ได้ให้คำพยาน 가족들이 그렇게 많이 그 집에 이렇게 모여가지고 ครอบครัวก็ได้มารวมตัวกันที่บ้านหลังนั้นหลายคน 복음을 듣고 말씀을 듣는 장면이 너무 아름다운 거예요. แล้วก็ได้มารวมตัวกันเพื่อฟังข่าวประเสริฐเป็นฉากที่งดงามมาก 제가 플로이 자매님한테 야 그거 저기 사진 좀 영상으로 좀 아니 여기 쪄에다가 띄워라. ๆ ผมได้บอกว่าให้เอาภาพแบบนั้นเนี่ยเอาขึ้นมาขึ้นจอให้ดู 오늘 띄웠어요? วันนี้ได้ขึ้นจอไหมครับ 내가 띄우라고 했는데 ผมบอกให้เอาภาพขึ้นจอ 안 띄우는 것 같아요. แต่ว่าสงสัยวันนี้ไม่ได้เอาภาพขึ้นจอครับ 그 사진이 막 그 가족들이 말씀을 듣는 장면이 너무 아름다운 거예요. ฉากที่ครอบครัวก็คือได้มาฟังพระคำเนี่ยมันงดงามมาก 플로이 자매가 만약에 이 연말에 포언투어스 영화 안 했으면 ๆ ถ้าเกิดว่าซิสเตอร์พลอยครับไม่ได้ไปฉายหนัง For Unto Us ในช่วงปีใหม่นี้ 뭐 하겠습니까? จะทำอะไรครับ 이제 띄우네. เพิ่งเอาขึ้นเหรอ 이거 말고 ไม่ใช่รูปนี้ครับ 이 많은 사람들이 말씀 듣고 ที่มี 있는 ภาพที่มีคนมากมายมานั่งฟังพระคำอะครับ 이 앞에 사람 얼굴 보이게 มีอีกอันหนึ่งที่เห็นหน้าคนนะครับด้านหน้าถ่ายมาจากด้านหน้า 얼굴 보이는 장면이 있어요. มันจะมีภาพหนึ่งที่ถ่ายมาจากด้านหน้าแล้วเห็น 지금 หน้าคน 머리밖에 안 보이잖아요. อันนี้เห็นแต่หัวครับ 말귀를 잘 빨리빨리 알아들어요. เอาที่ถ่ายจากด้านหน้าแล้วเห็นหน้าคนนะครับ 여러 사진이 많던데. มีหลายรูปผมว่าเห็นมีหลายรูปอยู่ 자 이런 사진들 봐봐요. ดูรูปนี้นะ 또 ครับ 이렇게 막 핸드폰으로 찍잖아요. ก็ถ่ายรูปจากโทรศัพท์มือถือ 이게 얼마나 아름다운 모습입니까? เป็นภาพที่มันงดงามขนาดไหนครับ 제가 왜 플로이 자매 얘기하냐면 ทำไมผมถึงพูดถึงซิสเตอร์พลอยครับ 어느 날 플로이 자매 나한테 전화 왔어요. วันหนึ่งซิสเตอร์พลอยก็โทรมาหาผม 목사님 갑자기 패닉이 와가지고 고속도로에 차를 세웠어요. 패닉 이 ก็คือวันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆก็มีอาการแพนิคครับก็เลยได้แต่จอดรถเอาไว้ตรงทางด่วนระหว่างทางด่วน 모든 기능이 그냥 밥이 돼버려. ก็คือพอแพนิคมาเป็นอาการแพนิคเนี่ยทุกอย่างก็คือจะหยุดทั้งหมดเลยครับทำอะไรไม่ได้ 운전 뭐 악셀레터도 밟을 수도 없고 ไม่สามารถจะเหยียบคันเร่งได้ 그냥 갑자기 머리가 이제 정지가 되는 거죠. คือเหมือนกับว่าอยู่ดีๆทุกอย่างมันหยุดไปหมดเลยครับทุกอย่างในหัวเนี่ยหยุดไปเลย 저렇게 하다가 잘못하면 죽을 수가 있는데. คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบเนี้ยมันสามารถจะเสียชีวิตได้เลยครับ 자 우리가 복음 없으면 ถ้าเกิดว่าเราไม่มีข่าวประเสริฐ 갑자기 그런 병에 걸려서 เราอาจจะเป็นโรคแบบนี้ 우리는 죽어야 될 수도 있어요. เราก็อาจจะตายก็ได้ครับ 근데 하나님이 복음을 전할 수 있는 마음을 줘가지고 แต่พระเจ้าให้จิตใจที่สามารถเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 가족 ได้ 그 자기 집에서 영화 상영을 했는데 แล้วก็ได้ฉายหนังที่บ้านของตัวเอง 그 163명 정도 왔대요. มีคนมาประมาณ163 คนครับ 친척들이 그렇게 많이 자기가 있는 줄도 몰랐대요. อย่างเขาก็บอกเขาไม่รู้ว่าตัวเองมีญาติเยอะขนาดนี้ 자, 우리는 야 이거 하면 사람들이 구원을 받겠나? อย่างพวกเราจะคิดค่ะว่าทำสิ่งนี้เขาจะได้รับการชำระบาปกันเหรอ 에이 뭐 연말에 그냥 놀러 가지. ปีใหม่ก็ต้องไปเที่ยวสิ
자, 그렇게 자꾸 우리는 놀러 가는 건데 마음을 쓰면요. ในใจของเรามีแต่ใจที่อยากจะไปเที่ยว 우리 마음은 자꾸 죽어갑니다. ใจของเราก็จะตายครับ 시들어 죽어가는 거예요. ก็คือแห้งเหี่ยวแล้วตายไป 그렇게 살 수밖에 없는 우리인데 เป็นพวกเราที่ได้แต่ต้องใช้ชีวิตแบบนั้น 복음을 줘가지고 แต่ว่าได้มีข่าวประ 우리를 เสริฐ 다시 살려 일으키는 거라요. ก็ได้ช่วยชีวิตพวกเราแล้วก็ทำให้พวกเราลุกขึ้น 하나님이 이런 일에 우리를 사용하시고 พระเจ้าใช้งานเราแบบนี้ 이 성벽을 쌓아가고 있는구나. แล้วก็กำลังสร้างกำแพงขึ้นมา 하나님이 포언트워스 영화를 상영하자 하니까 พอพระเจ้าบอกว่าให้เราฉายหนัง 그 말을 듣고 마음을 같이 하는 사람들은 เมื่อเราฟังคำพูดนี้แล้วคนที่ร่วมใจด้วย 마음이 กัน 살아나는 거예요. จิตใจของเขาก็จะฟื้นคืน 또 อีกครั้งห 하나님이 นึ่ง 아름답게 역사를 하는 거예요. และพระเจ้าก็ทำงานอย่างงดงามค 그러면서 รับ 새로운 힘을 얻고 แล้วก็ได้รับเรี่ยวแรงใหม่ 행복하게 살 수 있는 겁니다. แล้วก็สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข 근데 ได้ 만약에 내가 나를 사랑하고 แต่ถ้าเกิดว่าเรารักตัวเรา 육체를 사랑하면요, และรักเนื้อหนังของ 우리 เรา 마음은 시들어 죽어가는 겁니다. จิตใจของเราก็จะแห้งเหี่ยวแล้วตายไป 나도 교회가 없고 복음이 없으면 ผมเองก็เช่นกันครับ ถ้าไม่มีที่โบสถ์และ 그런 ไม่มีข่าวป 육신의 ระเสริฐ 소리를 들어가지고 ผมก็คงฟังเสียงของเนื้อหนัง 그렇게 흘러서 죽을 수밖에 없는 ก็ 사람입니다. คงจะไหลไปในทางนั้นแล้วได้แต่จะต้องตาย 근데 이런 나에게 하나님의 말씀을 들려주고 แต่พระเจ้าเนี่ยให้ผมได้ยินพระ 그 คำของพระอง 말씀을 ค์ 듣고 내가 다시 일어나가지고 เมื่อได้ฟังพระคำของพระองค์ผมก็ลุกขึ้ 하나님이 น 나를 끌어가는 거예요. และพระเจ้าก็ลากจูงผมไป 나는 하기 싫은데 จริงๆแล้วผมไม่อยากจะท 하나님의 마음이 나를 일으켜가지고 ำแต่ว่าจิตใจของพระเจ้าได้ผลักดันผม 성령이 ขึ้น 나를 끌고 가는 거예요. และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ลากผมไป 그러면서 성벽을 쌓으면 และถ้าเกิดว่าก่อกำแพงขึ้นมา 진짜 강건한 성벽이 되는 거예요. ก็จะกลายเป็นกำแพงที่มีความแข็งแกร่ง 그러면서 มาก 우리는 강한 마음을 갖고 และเราก็จะมีจิตใจที่เข้มแข็ง 육신의 어떤 욕구를 이길 수 있는 힘을 하나님이 주신다는 겁니다. พระเจ้าก็จะให้เลี้ยวแรงที่เราสามารถเอาชนะเนื้อหนั 야, ง 그런 ได้ 하나님이 우리와 함께 계신다는 게 너무 감사한 거예요. เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมากที่พระเจ้านี้ได้อยู่สถิตอยู่ 만약에 กับพวก 그런 เรา 하나님이 없으면 ถ้าไม่มีพระเจ้าองค์นี้ 그냥 우리도 이렇게 삐마이 되면 อย่างพวกเราพอถึงเวลาปีใหม่ 세상 사람들처럼 그냥 술 먹고 놀고 그냥 지낼 수밖에 없어요. ก็เหมือนกับคนทางโลกครับที่กินเหล้าแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นเหมือนคนทางโลก 그러나 우리가 이 삐마이에 이렇게 영화 상영하면서 แต่ในช่วงปีใหม่พวกเราก็ได้ฉายหนั 우리 ง 주위 사람들에게 복음을 전할 수 있다는 것이 แล้วก็เราสามารถที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐให้กับคนร 너무 อบข้าง 감사합니다. เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมาก 사실 ๆครับ 한 이번 우리가 연말에 포언트워스 영화를 하면서 거의 1000여 명 넘게 되는 사람들에게 복음을 전할 수 있었습니다. อย่างจริงๆ ช่วงปีใหม่นี้ตอนที่เราฉายหนัง ก็พวกเราสามารถที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐให้กับคนก็คือเกินกว่าพันคน 우리는 진짜 쇠약해 말라 비틀어 죽어가는 사람에 불과합니다. 그런 식물에 불과한 사람입니다. จริงๆ แล้วพวกเราเป็นเหมือนกับพืชที่มันกำลังแห้งเหี่ยวแล้วกำลังจะบิดเบี้ยวแล้วตายไป 진짜 그런 사람에게 하나님이 힘을 줘가지고 พระเจ้าเนี่ยให้เลี้ยวแรงกับคนแบบนี้ 다시 일으키고 และได้ให้ลุกขึ้น 복음을 향해 달려가는 동안 แล้วก็วิ่งไปสู่ข่าวประเสริฐ 육신의 어떤 욕구를 이길 수 있는 힘을 주셨다는 것에 พระ 대해서 แล้วพระเจ้าก็ให้เลี้ยวแรงที่จะสามารถเอาชนะเนื้อหนังได้ 그게 감사한 겁니다. เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมากๆครับ 구원을 많이 받고 안 받고 그것은 둘째 문제고 อย่างได้รับความรอดเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ก็เป็นปัญหาอย่างที่สองครับ 우리가 이런 일에 같이 함께 할 수 있다는 것 자체 แค่การที่เราสามารถร่วมมือแล้วทำสิ่งนี้ด้วยกัน 그게 감사한 거예요. เป็นสิ่งที่น่าขอบคุณแล้ว 야, ครับ 나는 내가 이 복음을 살아가는 사람도 아니고 จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนที่รักในข่าวประเสริฐ 육신의 어떤 정욕에 끌려가서 그렇게 그냥 죽어야 될 사람인데 จริงๆแล้วต้องเป็นคนที่จะถูกลากไปโดยความต้องการของเนื้อหนังแล้วก็ต้องตาย 그래요. 산발라 도비아가 말하는 것처럼 너희들은 쇠폐해가는 그런 미약한 식물과 같은 거야. พวกเหมือนกับที่โทบีอาแล้วก็ซัมบารัตได้พูดครับว่าเธอมาเป็นคนที่มันแห้งเหี่ยวอ่อนแอเหมือนพืชที่กำลังจะตาย 그렇게 죽어야 될 사람을 คนที่จะต้องตายแบบนั้น 나를 그런 사람을 살려가지고 พระเจ้าได้ช่วยชีวิตคนแบบ 복음을 นี้ 전하는 도구로 하나님이 사용해 주신다. และพระเจ้าได้ใช้เราเป็นอุปกรณ์ในการเผยแพร่ข่าวประ 그게 เสริฐ 너무 감사한 거예요. เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมากค 그래서 รับ 이 느헤미야 4장을 보면서 แล้วตอนที่ผมได้อ่านเนหะมีบทที่ 사단이 그렇게 말하는 것도 사실이에요. 4 การที่มารซาตานพูดแบบนั้นมันก็เป็นความจ 도비야 ริง 산발라시 보는 것도 그게 맞는 말이에요. เพราะว่าทั้งในสิ่งที่ซัมบารัตแล้วก็โทบีอามองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ก็ถูก 그렇게 ก็จริงครับ 쇠약해 죽어가야 될 사람이
คนที่อ่อนแอแห้งเหี่ยวกำลังจะตาย 하나님의 마음을 받아서 ได้รับจิตใจของพระเจ้า 다시 예루살렘에 가서 กลับไปที่เยรูซาเล็มอีกครั้ 성벽을 ง 쌓는다는 것은 แล้วก็ก่อกำแพงขึ้น 기적과 같은 거예요. เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ครับ 아까 얘기한 เหมือน 것처럼 กับที่ผมพูด 한 70살 정도 먹은 사람이 อย่างคนอายุสัก 안마품 돼가지고 중풍이 와가지고 70 อย่างเป็นอัมพาตครับ 주위 가족들이 밥을 떠먹여줘야 될 그렇게 죽어가는 사람인데 อย่างเป็นคนที่ครอบครัวจะต้องมาป้อนข้าวให้เป็นคนที่กำลังจะตายแบบ 나도 นั้น 복음이 없으면 그렇게 죽어가야 될 사람이라요. จริงๆแล้วผมเองก็เป็นคนที่ถ้าไม่มีข่าวประเสริฐก็ได้แต่จะต้องตายแบบ 그런 นั้น 사람을 일으켜가지고 ได้ทำให้คนแบบนี้ลุกขึ้น 내가 복음을 전하는데 말씀을 전할 수 있다. แต่ผมเนี่ยได้เผยแพร่ข่าวประเสริฐได้สอนพระค 그것만 생각해도 너무 감사한 겁니다. ำแค่คิดถึงเรื่องนี้ก็รู้สึกขอบคุณมากครับ 하나님이 복음이 없으면 그냥 무너진 성벽처럼 불타 죽어야 될 사람인데 ถ้าเกิดว่าไม่มีข่าวประเสริฐเนี่ยเป็นเหมือนกับกำแพงที่ถูกล้มลงแล้วก็ถูกไฟเผา 하나님이 복음을 주셔가지고 แต่พระเจ้าให้ข่าวประเสริฐ 나를 살리는구나. แล้วก็ช่วยชีวิตของฉัน 나에게 새로운 힘을 주고 แล้วก็ให้เลี้ยวแรงใหม่ 기쁨을 주고 ให้ความยินดี 행복을 주시는 하나님. แล้วก็ให้ความสุขนี้ 그 하나님을 찬양합니다. สรรเสริญพระเจ้าครับ 그 하나님 앞에 감사합니다. แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า 이런 마음을 제가 어제 돌아오면서 갖게 되는 겁니다. แล้วผมก็มีใจแบบนี้ตอนที่กลับมาจากปาจีนครับ 여러분에게도 진짜 그런 마음을 가지고 อยากทุกท่านเองก็อยากให้มีจิตใจแบบนี้ 하나님을 섬기고 복음을 섬기면 และถ้าเกิดว่าปฏิบัติพระเจ้าปฏิบัติข่าวประเสริฐ 하나님이 여러분에게 건강을 주실 것입니다. พระเจ้าก็จะให้สุขภาพกับทุกท่าน 여러분에게 기쁨을 행복을 주실 것입니다. จะให้ความยินดีและความสุขกับทุกท่าน 그래서 건강하게 행복하게 2026년을 살기를 바랍니다. แล้วก็อยากให้ทุกท่านมีชีวิตที่มีความสุขและแข็งแรงในปี 2026 นี้ครับ 여기까지만 하겠습니다. วันนี้ขอเท่านี้ครับ 말씀 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานนะครับ 하나님 우리는 육체를 사랑해서 세상 사람과 다를 바가 없습니다. พระเจ้าพวกเราไม่ได้แตกต่างจากคนทางโลกเลยพวกเรารักในเนื้อหนัง 그냥 육체의 쾌락을 따라 살다가 그냥 죽어야 될 사람들입니다. เป็นคนที่ใช้ชีวิตตามเนื้อหนังไปสุดท้ายก็ได้แต่จะต้องตาย 그러나 우리에게 복음을 주셨고 แต่พระองค์ได้ให้ข่าวประเสริฐกับเรา 우리를 새롭게 살려주시는 걸 감사합니다. และพระองค์ก็ช่วยชีวิตเรา 우리가 이 삐마이가 돼서 여러 지방에서 투원투어스 영화를 상영했습니다. ช่วงปีใหม่พวกเราได้จัดงานฉายหนังในหลาย ๆ จังหวัด 그 복음을 들은 사람들을 축복해 주시고 ได้โปรดให้พรกับคนที่ได้ฟังข่าวประเสริฐ 그런 사람들이 교회와 연결돼서 คนเหล่านี้ขอให้พวกเขาเชื่อมต่อกับที่โบ 그 สถ์ 사람을 통해서 각 지방에 또 교회가 세워질 수 있도록 축복해 주시기를 참 바랍니다. ขอให้พระองค์เองก็ให้พระพรได้ผ่านทางคนเหล่านี้เองก็มีโบสถ์เปิดขึ้นอีกมากมายในที่นั้น 진짜 예수라는 단어도 들어보지 못한 사람들인데 จริง ๆ แล้วเป็นคนที่ไม่เคยได้ยินแม้กระทั่งคำว่าเย 우리가 ซู 포원투어스 영화를 상영하면서 ตอนที่พวกเราฉายหนัง 예수님이 어떤 분인 것을 얘기할 수 있고 พวกเราสามารถพูดได้ว่าพระเยซูเป็นคนแบบไหน 예수님이 내 죄를 위해 십자가에 돌아가신 그 사실을 얘기하고 พวกเราได้พูดความจริงว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน 이제 เพื่อความบาปของเรา 우리는 의인입니다. พวกเราเป็นคนชอบธรรม 우리는 거룩합니다. พวกเราบริสุทธิ์ 이 복음을 전할 수 있다는 것이 การที่พวกเราสามารถเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 놀라운 것입니다. เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์ 이런 มาก 일에 마음을 합해서 ได้ในให้พวกเรารวมใจกันด้วยงานแบบนี้ 달려나가면 하나님이 우리 속에 놀라운 능력을 행하십니다. และถ้าพวกเราวิ่งออกไปพระเจ้าก็จะทำงานอย่างมหัศจรรย์ 그때 우리도 행복하고 ตอนนั้นพวกเราเองก็จะมีความสุข 우리에게 기쁨을 주십니다. แล้วก็จะให้ความยินดีกับ 그 พวกเรา 하나님을 경험할 수 있도록 우리 형제자매들을 축복해 주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์ให้พระพรให้บัตเตอร์ซิสเตอร์ของเราได้มีประสบการณ์กับพระเจ้า 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระคำในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.